แทนพรีเซนต์หน่อยเร็วในกระเป๋าแพนมีอะไรบ้างเอาแผ่นนี้ดูหน่อยเนี่ยเอาโชว์พรีเซนต์หน่อยเร็วเนี่ยพรีเซนต์ให้แฟนคลับดูหน่อยกระเป๋าแพนมีอะไรบ้างเราฮะเอามีอะไรนะนมกับป๊อปอีทโอ้โหเอาปิดกระเป๋าหน่อยแทนค่ะวันนี้เราจะไปไหนจ๊ะไปฟาร์มแกะพัทยาใช่ไหมวันนี้เราไปกี่คนไป5 คนมีใครบ้างคะพี่เฮกับพี่คุณกับแพมกับพ่อกับแม่โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปเนาะกำลังจะออกจากบ้านกูเย่บอยดูข้างหลังเราสิโอเคเอานอกมาในรอบเท่าไหร่นานอยู่นะนานอยู่มากเล่นคะบ้านเขาเยอะมากเราอยู่ในหมู่บ้านไงก็เลยบ้านเยอะใช่ธรรมดาโอเคเราจะไปทำอะไรที่ฟาร์มแกะไปทำอะไรคะเพนไปทำแกะโอเคไปให้อาหารแกะเปล่าโอเคออกจากบ้านในรอบนานอยู่พอสมควรโอเคแกะบัง let's go แล้วเราก็กินเนาะพี่แม่ดูกินอะไรเยลลี่ค่ะเราเริ่มกินการกินถึงกันเลยย่อยลงมานะทำไมกินไม่ลงทำไมติดอะไรเนี่ยอ๋อเยลลี่มันแข็งมันเหนียวแบบเปรี้ยวเย้ฝนตกแล้วมันตกแค่ตรงนี้แหละมาดูตรงนู้นดิเนี่ยดูดิรถเยอะมากเลยอันนี้ไงเราเคยมาหมดจำได้ทานฟอร์มเมียตอนนั้นที่เราไปไหนแต่ว่าทำลองถ่ายได้พอดีกับเรียกเซนยังนี่ก็ตรงนันยังตาพายุเข้าเลยไม่ต้องกลัวโอ้อาทิตย์นี้เราจะไปพร้อมฝนอะไรมองไม่เห็นอะไรคือความมองไม่เห็นฝนหยุดแล้วจะถึงแล้วนะเอาพันอยู่ไหนจะหลบโอ้ย เอ้าน้องหายไปไหนแล้วแพนอยู่ไหนจ๊ะอืม
ไปเลย2 ชั้นได้แล้วเนี่ย2 ชั้นโดนถึงแล้วถึงยังค่ะ ใกล้แล้ว อยู่ฝั่งไหนไม่รู้ อันนี้เนี่ยคือถ้าเราออกมอเตอร์เวย์อะเราก็จะมากลับรถตรงนี้ อะไรรีบ โอ้มีโคตรป้าบุญอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่หรือเปล่า นี่ไงใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ป้าบุญคาเฟ่โอ้โห สวยมาก โอ้โห เลยนะนี่ถ้าเรามานอนด้วยจะเป็นอะไรที่ปิดไม่ได้เทียบฉันงานนอนโรงแรมแต่มันยัง อุ้ยถึงสวนพึ่งแล้ว ตลก ก็จะมีแบบไอ้เด็กแก่ถ้ามันมาต่อยเราเราเป็นส่วนพึ่งมันอยู่กัน นี่พี่พ่อเลย ไม่ แกะยักษ์ คิดว่า ผมอยู่เห็นไหมแฟนบอลต้องด้วยโอเค เล่นโทรมาจากเขาด้วยเราจะไปที่โชว์แอนิมอลโชว์ตรงนี้ซึ่งมันอยู่ตรงนี้
โลกแน่เลย หนูเดินสายไปตอนที่มันพ่นอะไรอ่ะจะได้เดินทำแบบนี้เลยเหมือนนะเหมือนเลยไม่เหนื่อยโอ้โหดูดอนดิตัวใหญ่มากเลยเพื่อนอะไรพี่แดงตัวให้ดูดิ น่ะ พี่จะไปดูดิ อะไรอ่ะ พอแล้วเขาให้อาหาร จ่ายใหญ่หรือเปล่าอยู่ในนี้อยู่ในนี้พี่แม่อยู่ในนี้ คาเลโก้ ตรงนั้นน้องดีเหรอชันนี้น่ารักอ่ะฉันดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ เ
จะดีจริงๆถ่ายแม่ด้วยอัดอยู่นี่เราจะมาดูโชว์นกนะคะ แล้วก็สัตว์อื่นๆอีกมากมายเสียงนกดังกว่าเสียงคนดีเป็นอะไรทำไมแพนๆดูแพนๆสิเป็นแฟนรอดูอะไรเนี่ยรอดูโชว์นกกันเดินเต้นแบบหน้านี่หน้านี่ไม่ใช่แดกนะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสู่การแสดงโชว์แสนรู้ค่ะที่ไหนตรงนี้คือตรงด้านละครจากบราซิลรัฐชื่อเลขก่อนเลยค่ะตัวเลขมีทั้งหมด10 ตัวตัวเลขจากเด็กๆดีกว่านะคะหน้าที่ของทั้ง1ตัวเลขค่ะเลข5ทางด้านบนบอกได้ไหมคะเลขอะไรบอกค่ะเลข5นี่เองเลขอะไรจ๊ะเลข2เอาแล้วไปกันเลยเลขอะไรเลขอะไรจะเลขเดียวกันเลข2 บวก 5ได้เท่ากับ7ถูกหรือผิดคะถูกค่ะเดี๋ยวเรามาอันนี้นี่นี่ไปไหนนะอันนี้ข้างล่างมีอย่างนี้นะข้างล่างมีแบบนี้นะถ่ายแล้วคุณผู้ชมได้ถ้าถ่ายไม่ได้ไม่จริงแม่ใจค่ะตอนนี้ต้องเชิญท่านแล้วแม่ละเอียดนะคะเชิญว่าแม่ละเอียดไหนค่ะแม่ละเอียดแน่นอนเพราะจะต้องจุ่มหน้าจุ่มตาตัวไหนตั้งใจว่าที่เท่าไหร่น่าจะเป็นไปได้เลยผู้มีหลักฐานยืนยันที่เราขอยืนยันห้ามแอบดูนะคะเขียนตัวใหญ่ใหญ่ขอเฉลยเลข2เลข3เลข3ดีมากเลขโอ้โหนะนักเรียนนะเราไม่ได้เฉลยโอ้โหมันสูงไปคุณกันมันสูงจะไปได้ยังไงกันพูดแบบนี้นะโอ้โหไปเลยนะไม่แน่ใจเดี๋ยวจะทำให้ขาดที่หน้านะจ๊ะอย่าทำให้ขาดที่หน้าค่ะถ้าเอ๋ไปแล้วค่ะโอ้ย23มาโอ้สายตาอายุ37ค่ะแต่34อ่ะเยอะมากเลยไปแล้วค่ะโอ้ดอกเตอร์คะดอกเตอร์เนี่ยติดต่อว่าพวกน้องอายุ43ปีโอ้ถูกแล้วนะที่มาเลข2มาหน้าค่ะแค่28ค่ะขอบคุณมากค่ะนั่นแหละ แฟนไปให้อา ใคร หาร ที่มีเรื่องทำบุญรีบมาเลยแล้วก็แกะเลยแกะ ที่เหลือสามารถไปได้ก่อนได้นะคะ เฮ้ยมันแกะเปลือกเป็นด้วย เขาแก่
กระเป๋าจริงไม่กดระเบียบไง เขาใส่มืออย่างนี้หรอเนี่ยเพื่อดมนะดึงเขามองไม่เห็นลูกอ่ะหนูลงมาข้างไหมนี่แทนดูแม่แทนดูแม่เด็กนี่มาหาไหนตัวนี้เดี๋ยวให้เขาลบเพื่อจะไม่ใช่ไม่ต่อแล้ววันติดกัน ขนเลยขนเรียบมากเลย อยู่ใช้เป็นให้เลยนี่มาทางนี้เลยเขามองไม่เห็นอันนี้อะไรเป็นนักแบบมือแต่มือไปถ่ายด้วยกันไหมไปเดี๋ยวเอ้าจะเอาอีกเหรอหิวใช่ไหมแต่ฉันให้เขาสิให้เขาเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวเป็นไม่ใช่เอ้าเขาไม่เห็นน้องกินเปลือกแบงนี้ดูแบงนี้หนูเก่งมากเลยเนี่ยดูแบบพี่พล ขอจับหน่อย เห็นไหมน้องพันเก่งนะอ่ะไปดู รู้จักแกะเปลือกด้วย เอาอีกไหมเฮ้ยตกเอ้ามาอีกแล้ว เอาแต่มือหมดแล้วแต่คนอื่นคิดมากไปนะคะไปนะเอาแมสลงไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอ้าวมีรูปเราด้วยมั้งเนี่ยโอ้ยมีรถไฟด้วยนี่ครับนี่คือสามไฟหอครับนั่งเย็นๆจังเที่ยวยุคโควิดถ่ายรูปออกมาก็ต้องมีแมสถ่ายดีๆเด้อพูดเหรอ นายยอมเสียง
น่าจะใช่ ตามมาก่อน เป็นไงคะสเปซ อ๋อโน่น